ตัวของที่ส่งออกไปขายอะไม่รู้ตัวแล้วพอมันกจริงลับเข้ามาอันเนี้ยมันก็จะมีเวให้ผ่อนผันอยู่แต่เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งตอนที่คุยเรื่องภาคสี่ประเภทหนึ่งอันเนี้ยเอาคร่าวๆก่อนว่าเอ่อมันจะมีคอนเซปต์ประมาณนี้ค่ะมีมีเวลากำกับไว้ก็คือต้องนำกลับเข้ามาภายใน1 ปีไม่เปลี่ยนแปลงรูปหรือลักษณะแต่ประการใดไม่ใช่ว่าส่งออกรถไป1 คันมอเตอร์ไซค์ไป1 คันกลับมามีของตกแต่งเพิ่มเข้ามาเพียบเลยอันเนี้ยไม่ได้เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงรูปถึงมันจะเป็นมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมก็ตามแต่มันมีอะไหล่มีนั่นโน่นนี่ที่เพิ่มเข้ามาอันเนี้ยก็จะเข้าข่ายของสุทธินำกลับ สุทธินำกลับก็คืออย่างที่บอกสี่ประเภทหนึ่งมีทั้งของที่ส่งออกไปและนำกลับเข้ามากับพวกภาชนะบรรจุที่เป็นออริจินไทยส่งออกไปแล้วนำกลับเข้ามาประเภทสองค่ะประเภทสองก็ยังมีคำว่าสุทธินำกลับอยู่วงเล็บหนึ่งคือของที่นำเข้ามาในประเทศไทยซึ่งได้เสียอากรไว้ครบถ้วนแล้วและภายหลังส่งกลับไปซ่อมณต่างประเทศ อันเนี้ยเราเรียกว่าของซ่อมภาคสี่ประเภทสองของซ่อมก็คือซื้อเครื่องจักรมาสมมติซื้อมาจากญี่ปุ่นซื้อเครื่องจักรมาเครื่องหนึ่งปรากฏว่าวันดีคืนดีก็เสียซ่อมไม่ได้ในประเทศเรียกช่างมาก็ไม่ได้ต้องส่งไปญี่ปุ่นเท่านั้นอันเนี้ยค่ะเราจะส่งกลับไปที่ญี่ปุ่นเพื่อไปซ่อมซ่อมเสร็จปุ๊บเรานำกลับเข้ามา ต้องนำกลับเข้ามาทีนี้มันจะไม่เหมือนภาคสี่ประเภทหนึ่งตรงที่ว่าภาคสี่ประเภทหนึ่งเนี่ยถ้าออกไปแล้วนำกลับเข้ามาแบบนั้นอ่ะขากลับเข้ามาเนี่ยได้รับยกเว้นอากรทั้งหมดเพราะมันเป็นของไทยหรือมันเป็นของที่เคยเสียภาษีไปแล้วมันส่งออกไปแล้วนำกลับเข้ามาแต่พอเป็นของซ่อมของราคา1 ล้านซื้อมาส่งกลับก็1 ล้านนั่นแหละตอนนำกลับเข้ามาของเนี่ยราคา1 ล้านเท่าเดิมนะแต่มันมีค่าซ่อมเพิ่มขึ้น มีค่าซ่อมมาอีก50,000สมมติเป็น50,000กลายเป็นของเนี้ยราคา1,50,000ยกเว้นอากรให้เฉพาะราคาเดิมก็คือไอ้1 ล้านนั่นแหละค่ะตอนนี้เราซื้อมาครั้งแรก1 ล้านเนี่ยเราเสียภาษีไปแล้วครบถ้วนถูกต้องเน้นว่าครบถ้วนถูกต้องนะคะต้องเสียภาษีไว้ครบแล้วพอนำกลับเข้ามาเราจะคิดภาษีเฉพาะค่าซ่อมที่เกิดขึ้นใหม่ณต่างประเทศก็คือห้าหมื่นเอาห้าหมื่นมาคำนวณเลยค่ะว่าสมมติจากเนี้ย5%ก็เอา50,000มาคูณ5%แล้วก็บวกแวตได้เลยแต่ไม่ต้องบวกราคาค่าเอ้ยไม่ต้องบวกค่าขนส่งกับค่าประกันภัยอันนี้ก็จะสามารถใช้50,000เนี่ยเป็น FOB นี่แหละค่ะใช้ FOB ได้เลยไม่ต้องบวกอันนี้อีกแล้วเพราะว่าตัวเครื่องจักรเนี้ยมันเคยถูกรวมไปแล้วในครั้งแรกตอนที่มันเป็นราคาศุลกากรคือมันมีคอร์สอินช r รันเฟสไปแล้วครั้งหนึ่งครั้งที่สองไออินช r รันกับเฟสเนี่ยไม่ต้องละเอาแค่คอร์สที่เกิดขึ้นใหม่ก็พอเพราะฉะนั้นภาคประเภทสองจะไม่ได้รับยกเว้นอากร100%นะคะจะต้องเอาค่าซ่อมมาคิดค่าภาษีส่วนวงเล็บสองคือของที่ได้รับอนุญาตให้นำออกไปผลิตผสมประกอบบรรจุหรือดำเนินการอื่นใดณต่างประเทศอันนี้จะเป็นเรียกว่า outward processing outward processing คือเราส่งวัตถุดิบสมมติเราจ้างลาวผลิตอะไรสักอย่างค่ะผลิตหนังสือสำหรับเด็กอ่ะเราส่งกระดาษไปเราส่งสันปกไปเราจะมีตอนออกไปเราขออนุมัติการไว้แล้วว่าเราจะไปผลิตอะไรใช้กระดาษหนังสือ1 เล่มใช้กระดาษกี่แผ่นใช้สันปกกี่อันมันจะมีสูตรการผลิตอยู่แล้วก็ส่งออกที่ลาวทำใบขนขาออกติ๊กสุทธินำกลับไว้สำหรับเป็นภาคสี่ประเภทสองแล้วก็จะมีเลขอนุมัติหลักการของมันเนี่ยค่ะเสร็จปุ๊บผลิตเป็นหนังสือกลับมาแล้วเอากลับมาที่ไทยนี่หนังสือเนี่ย ราคาที่จะใช้ในการคำนวณค่าภาษีก็จะเป็นราคาสำหรับของที่ไม่ใช่กระดาษและปกที่ส่งไปจากไทยอาจจะเป็นเรื่องของเอ่ค่าแรงในเรื่องของค่าปกหนังสืออะไรเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าสูตรการผลิตมันจะมีบอกอยู่อะค่ะว่าสิ่งที่เราส่งไปเนี่ยเราใช้เท่าไหร่ยังไงแล้วคำนวณแล้ว1 เล่มต้องใช้เท่าไหร่เราจะหักราคาของที่จากไทยเนี่ยค่ะออก สมมุติส่งไปกระดาษแผ่นละบาทมี10 แผ่นก็10 บาทปกอีก5 บาทก็เป็น15 บาทอันนี้คือวัตถุดิบจากไทยนะคะ10 บาทส่งไปแล้วพอผลิตเป็นหนังสือขึ้นมามีนั่นโน่นนี่เต็มไปหมดเลยส่งกลับมาขายที่ไทยประมาณ100เล่มละ100 บาทตอนที่จะมาคิดคำนวณค่าภาษีเราจะไม่ได้คิดที่100 บาท
เราหัก15 บาทที่เป็นต้นทุนของเราเนี่ยค่ะออกก่อนเพราะถือว่าเป็นของไทยที่ส่งออกไปแล้วเราได้ขออนุมัติหลักการไว้แล้วว่าเราจะทำแบบนี้ก็กลายเป็นว่าหนังสือฉบับนี้จะคิดที่85 บาทจะเอามาคำนวณภาษี85 บาทเพราะฉะนั้นก็จะเหมือนกันก็คือไม่ได้รับเว้นก่อน100%นะคะเราจะคิดภาษีนั่นแหละสิ่งที่ได้รับยกเว้นก็คือของไทยที่ส่งออกไปเพื่อใช้ผลิตเป็นหนังสือฉบับนี้อันนี้เอาคร่าวๆก่อนเดี๋ยวมีให้ดูอีกทีนึงค่ะประเภทสามประเภทสามก็คือของที่เรียกง่ายๆว่าคือของนำเข้าชั่วคราวการนำของตั้งแต่กอไก่ถึงยอหญิงเข้ามาพร้อมกับต้นหรือนำเข้ามาเป็นการชั่วคราวและจะส่งกลับออกไปภายในไม่เกิน6 เดือนนับแต่วันที่นำเข้ามาอันเนี้ยเขาเรียกว่านำเข้าชั่วคราวเพราะว่าเขาจะมีระยะเวลาให้6 เดือนค่ะนำเข้ามาเสร็จปุ๊บภายใน6 เดือนต้องส่งกลับในสภาพเดิม อันเนี้ยอาจจะมีการวางประกันทันบนนั่นโน่นนี่ไว้อันเนี้ยเดี๋ยวไปดูตรงพิธีการกันอีกทีหนึ่งแต่มันคือของที่นำเข้ามาเป็นการชั่วคราวอ่าประเภทที่สี่ค่ะเป็นพวกรางวัลเหรียญตราที่ต่างประเทศมอบให้กับผู้หนึ่งผู้ใดอยู่ในราชอาณาจักรอันเนี้ยมันยาวแต่แปลง่ายๆก็คือสมมติตอนซีเกมถ้าสมมติมันไม่ได้จัดที่ไทยล่าสุดไปจัดที่ฟิลิปปินส์เราไปฟิลิปปินส์เราได้เหรียญรางวัลกลับมาพวกเนี้ยค่ะไอเหรียญต่างๆพวกเนี้ยมันมีมูลค่าของมันอยู่แล้วตอนที่เอาเข้ามาจริงๆพวกเนี้ยคือคอนเซปต์ง่ายๆเลยคือของทุกอย่างที่นำเข้ามาในราชอาณาจักรเนี่ยภาษี เว้นแต่กฎหมายระบุไว้ว่าไม่ต้องเสีย ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เหรียญรางวัลต่างๆพวกเนี้ยมันคือของนำเข้า มันต้องมีภาษี แต่กฎหมายระบุไว้ว่าถ้าของไม่เกิน12,000 บาทตามที่ประกาศกำหนดเนี่ยค่ะถ้าไม่เกิน2ยกเว้นก่อนแต่เฉพาะไปทำที่ต่างประเทศแบบนี้นะคะ ถ้าซื้อมาขายไม่ได้สิทธินะถ้วยรางวัลที่ขายกันตามสนามกีฬาต่างๆพวกเนี้ยจะไม่ได้รับสิทธิ์ตามภาคสี่ประเภทสี่แต่ถ้าเราไปแข่งกีฬาเราไปแข่งวิชาการโอลิมปิกต่างๆแล้วได้เหรียญได้ถ้วยรางวัลกลับมาถ้าของนั้นมูลค่าไม่เกิน12,000 บาทอันเนี้ยค่ะจะได้รับยกเลิกก่อนตามภาคสี่อ่ะประเภทห้าของใช้ส่วนตัวที่เจ้าของนำเข้ามาพร้อมกับตนเองในวิชาชีพมีจำนวนพอสมควรแก่ฐานะที่เราคุยเรื่องอากาศยานไปอะค่ะ ของใช้ส่วนตัวก็คือของที่ราคาไม่เกิน20,000แหละถ้าอันนั้นนำเข้ามาพร้อมกับตนแต่เคสนี้เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงค่ะว่าไอ้คำว่านำเข้ามาพร้อมกับตนถ้ากรณีที่เราไปเรียนต่างประเทศแล้วเราส่งของกลับเข้ามาหรือชาวต่างชาติที่มาอยู่ในไทยแล้วของไม่ได้มาพร้อมกับคนอันเนี้ยไม่จำเป็นต้องถือมาไม่จำเป็นต้องแบกมานะคะนำเข้ามาพร้อมกับตนเนี่ยมันจะมีนิยามของมันอยู่ว่ามันแปลว่าอะไรซึ่งกับประเภทสามก็เหมือนกันค่ะที่เจ้าของนำเข้ามาพร้อมกับตนเหมือนกัน แต่เว้นแต่พวกรถยนต์อาวุธปืนเสบียงพวกเนี้ยจะไม่ใช่ของใช้ส่วนตัวสุรายาสูบให้ตามจำนวนที่บอกไปสุราหรือแอลกอฮอล์พวกเนี้ย1 ลิตรยาสูบยาเส้นถ้าเป็นบุหรี่ก็200 มวนถ้าเป็นยาเส้นซิก้าก็ไม่เกิน250 กรัมซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมาคู่กันกับประเภทที่6ของใช้ในบ้านเรือนที่ใช้แล้วที่เจ้าของนำเข้ามาพร้อมกับตนเนื่องจากการย้ายภูมิลำเนา มีจำนวนพอสมควรแก่ฐานะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ้าเป็นคนไทยก็คือคนที่ไปทำงานต่างประเทศไปเรียนต่ออะไรเงี้ยค่ะแล้วเอากลับเข้ามาหรือชาวต่างชาติที่ได้ work permit มาทำงานที่ไทยหรือว่าย้ายภูมิลำเนามาอยู่แต่งงานกับคนไทยอะไรเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็จะใช้5-67จะเป็นส่วนประกอบและอุปกรณ์ประกอบของอากาศยานหรือเรือรวมทั้งวัสดุที่นำเข้ามาเพื่อใช้ในการซ่อมหรือสร้างอากาศยานหรือเรืออันนี้ก็จะเป็นพวกเอ่ออะไหล่เครื่องบินอะไหล่เรือที่เอามาใช้ในการซ่อมสร้างอากาศยานหรือเรือค่ะซึ่งอันเนี้ยมันจะต้องมีการตั้งเป็นศูนย์ซ่อมสร้างด้วยอืมการบินไทยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีอู่สำหรับซ่อมสร้างอากาศยานก็ส่วนใหญ่ก็คือการซ่อมนั่นแหละค่ะ อยู่ที่สุวรรณภูมิหรือเรือก็จะมีค่ะเรือที่ไปต่างประเทศพวกเนี้ยก็จะมีบอกแต่จะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะหรือว่าน้ำมันหยอดเครื่องและที่ใช้ในการหล่อลื่นที่เติมในอากาศยานหรือในเรือที่มีขนาดเกินกว่า500 ตันกรอสซึ่งศุลกากรได้ปล่อยให้ไปต่างประเทศแล้วเฉพาะที่ไปต่างประเทศนะคะเรือระหว่างประเทศหรือว่าอากาศยานที่ระหว่างประเทศอย่างเช่นยกตัวอย่างสายการบินไทยอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าบินในประเทศจะไม่สามารถใช้ภาค4ประเภท8ได้ต้องบินไปต่างประเทศเท่านั้นถึงจะสามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ภาค4ประเภท8ได้หรือว่าเป็นแบบแอร์เอเชียอะไรเงี้ยค่ะคนที่ไปต่างประเทศพวกเนี้ยค่ะจะต้องจะสามารถใช้ภาค4ประเภท8ได้เรือก็ต้องขนาด500ตันกรอสขึ้นไปแล้วก็เดินทางระหว่างประเทศไม่ใช่เรือที่เดินต้องทางอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะทานทำไมข้าวพืชผลที่ผู้มีภูมิลำเนาในประเทศไทยปลูกในเกาะดอนและชายตลิ่งแม่น้ำซึ่งกั้นเขตแดนประเทศไทยอันเนี้ยก็จะเป็นหลักๆเลยคือแม่น้ำโขงตามเกาะตามดอนนั่นแหละค่ะแล้วก็เอากลับเข้ามาในบ้านเราอันเนี้ยใช้ภาษีประเภท9แต่ปัจจุบันไม่มีแล้วค่ะส่วนใหญ่ก็คือเราก็จะปลูกบ้านเรานี่แหละมันไม่ได้ไปปลูกตามเกาะตามดอนอะไรพวกนั้นละประเภท10คือของเลิกงานที่ได้รับเออาจจะกสิทธิ์เคลียร์แล้วตามข้อผูกพันที่ประเทศไทยมีอยู่กับองค์การสหประคือชาชาติหรือองค์การระหว่างประเทศ หรือตามกฎหมายนานาประเทศต่างๆ อันเนี้ยค่ะเราจะใช้เรียกว่าเอกสิทธิ์ส่วนใหญ่เราจะเรียกว่าเอกสิทธิ์การทูตแต่พอเป็นเอกสิทธิ์การทูตจริงๆมันมีหน่วยอื่นด้วยอาจจะเป็นพวกแบบ UN ค่ะสหประชาชาติอะไรพวกเนี้ยหรือตามสัญญาที่มีไว้กับนานาประเทศซึ่งรัฐบาลเราอาจจะไปเซ็นความข้าวไปตกลงไว้จัดการอันเนี้ยก็จะเป็นภาค4ประเภท10 โอนไปทำไม11จะเป็นคือของที่ปกตินำเข้าหรือส่งออกเพื่อบริกินจาคข้าวเป็นการสาธารณกุศลแก่ประชาชนโดยผ่านส่วนราชการหรือว่าองค์การสาธารณกุศลไปหรือไปทำนำเข้ามาเพื่อให้แก่ส่วนราชการหรือองค์การสาธารณกุศลได้เลยอันเนี้ยจะเรียกว่าของบริจาคตามภาค4ประเภท11ซึ่งของบริจาคอันเนี้ยค่ะไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะบริจาคกันได้เลยใช้สิทธิ์ได้เลยมันจะต้องผ่านส่วนราชการหรือองค์การสาธารณกุศลเช่นตอนน้ำท่วมจะมีการบริจาคของมาช่วยน้ำท่วม ถ้าบริจาคให้บุคคลโดยตรง อันเนี้ยจะใช้สิทธิ์ไม่ได้ ของพวกเนี้ยจะต้องมีการเสียภาษี จะไม่ได้รับยกเว้นก่อนนะคะ แต่ถ้าบริจาคให้แก่ส่วนราชการต้องแจ้งก่อน มีหนังสือมาบอกส่วนราชการนี้ก่อนว่าเดี๋ยวจะบริจาคสมมติเป็นเครื่องสูบน้ำเดี๋ยวจะบริจาคเครื่องสูบน้ำมาให้นะ10 เครื่องจะรับไหมส่วนราชการหรือองค์การสาธารณกุศลเนี่ยค่ะจะต้องมีหนังสือตอบกลับบอกว่าโอเคยินดีรับต้องมีตอบกลับกันก่อนนะคะต้องมีหนังสือถามมาตอบไปเสร็จปุ๊บนำของเข้ามาก่อนนำของเข้ามาก็มายื่นขอใช้สิทธิภาค4ประเภท11ซึ่งเขาจะตรวจเอกสารพวกเนี้ยค่ะว่ามีการแจ้งกันก่อนหรือเปล่าก็มายื่นแล้วก็เดี๋ยวจะมีการยกเว้นให้สำหรับของบริจาคพวกนี้11ละอ่ะภาค4ประเภท12ที่ย้ำกันไปวันนี้ครึ่งวันนั่นแหละค่ะของนำเข้าซึ่งแต่ละรายมีราคาไม่เกินที่อธิบดีประกาศกำหนดอย่างอันนี้อันยังเป็นไฟล์เดิมต้องขออภัยจริงๆค่ะไฟล์ใหม่เนี่ยอยู่ในอีกคอมอีกเครื่องหนึ่งที่เสียอยู่จะแก้ส่งตามให้อีกทีหนึ่งก็คือตอนเนี้ยราคาไม่เกิน1 บาท อันเนี้ยออกมาราคาไม่เกิน1 บาทแล้วนะคะตอนนี้ประกาศ219ที่ให้ดูเมื่อเช้าประเภท13เป็นยุทธภัณฑ์ที่ใช้ในราชการวันนี้จะไม่ได้ลงรายละเอียดในเรื่องของยุทธภัณฑ์ค่ะเดี๋ยวจะไปอยู่ในเฉพาะเรื่องให้เพราะมันจะไปผูกกับมาเรื่องของมาตรา51 วรรค 3ในเรื่องของการรับของไปก่อนปฏิบัติพิธีการโดยถูกต้องก็คือส่งข้อมูลไปขนนั่นแหละเพียงแต่ว่าจะยังไม่สามารถทำได้ทันทีมันก็เลยกลายเป็นรับของไปก่อนเนื่องจากมันเป็นส่วนราชการค่ะยุทธภัณฑ์ที่ใช้ในราชการความเป็นราชการคือสั่งของมาแล้วต้องมีการตรวจรับพัสดุแล้วก็ตรวจรับไว้เป็นครุภัณฑ์ก่อนถึงจะสามารถดำเนินการอย่างอื่นต่อได้เพราะฉะนั้นตอนนี้มันนำเข้ามาถึงปุ๊บมันจะยังไม่มีการตรวจรับพัสดุเพราะมันต้องกลับไปที่หน่วยงานก่อนให้หน่วยงานตรวจรับมีคณะกรรมการนั่นโน่นนี่ตามระเบียบของพัสดุพอเขาดูแล้วเรียบร้อยเขาถึงจะมีหนังสือแจ้งกลับมาว่าตรวจรับไว้ใช้ในราชการแล้วอันนั้นแหละค่ะเราถึงจะปิดจ็อบเพราะฉะนั้นมันจะเรียกว่ารับของไปก่อนเดี๋ยวจะอยู่ในเรื่องของเฉพาะเรื่องพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งค่ะประเภท14เป็นตัวอย่างสินค้าที่ใช้ได้แต่เพียงเป็นตัวอย่างและไม่มีราคาในทางการค้าอันนี้ตัวอย่างนะคะตัวอย่างสินค้าอย่างรองเท้ามีมาข้างเดียวแล้วตัดครึ่งหนึ่งเพื่อมาดูแบบตัดปลายออกให้ใส่ไม่ได้ให้ไม่มีมูลค่าทางการค้าอันเนี้ยเพื่อมาเป็นแบบว่าอาจจะผลิตรองเท้าแบบนี้หรือเพื่อจะผลิตแบบนี้ผ้าแบบนี้แต่ไม่สามารถเอาไปจำหน่ายได้นะคะอันเนี้ยเป็นตัวอย่างเพราะมันได้รับยกเว้นก่อนมีบ่อยๆที่ผ่านมาที่มีปัญหาก็คือพวกแบบตัวอย่างน้ำหอมอาจจะบอกว่าเป็นตัวอย่างทางการค้าตามภาค4ประเภท14ได้ไหมถ้าตัวอย่างนี้มาเยอะ
ที่เราเห็นกันขายตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันถ้าไม่ใช่ของในประเทศนะถ้าเป็นของที่เอาเข้ามาแบบเนี้ยค่ะมันก็จะมีปัญหาว่าแบบมันกลายเป็นเอาไปใช้ในทางการค้าทั้งที่นำเข้ามาเพื่อใช้เป็นตัวอย่างพวกเนี้ยก็จะไม่ได้แต่หลังๆมากส่วนใหญ่ของตัวอย่างก็ไม่ค่อยมีแล้วค่ะเพราะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เรามีเขาเรียกอะไรนวัตกรรมก้าวไกลไม่จำเป็นต้องส่งของมาให้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้เราสามารถใช้ ผ่านอินเทอร์เน็ตส่งเมลส่งอะไรมามีการอธิบายนั่นโน่นนี่ได้ง่ายกว่าสำหรับการจะส่งของมาเพราะฉะนั้นภาคสี่ประเภท14ก็แทบจะไม่มีแล้วตอนนี้นะคะภาคสี่ประเภท15เป็นภาชนะบรรจุของชนิดที่ใช้บรรจุของเพื่อความสะดวกหรือความปลอดภัยในการขนส่งระหว่างประเทศแล้วก็คือพวกตู้คอนเทนเนอร์ค่ะอันเนี้ยเราจะเรียกว่าคอนเทนเนอร์พวกตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นภาคสี่ประเภท15นำเข้ามาและส่งกลับออกไปไม่ว่าจะมีของบรรจุหรือไม่ก็ตามมีทั้งตู้มีของมีทั้งตู้เปล่าตู้คอนเทนเนอร์ที่ใช้กันระหว่างประเทศพวกเนี้ยค่ะจะอยู่ในภาคสี่ประเภท15ประเภท16จะเป็นของที่นำเข้ามาสำหรับคนพิการใช้พวกรถเข็นไม้ค้ำต่างๆเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพหรือว่าเพื่อรักษาคนพิการ 17จะเป็นของที่พิสูจน์ได้เป็นพอใจของอธิบดีกรมศุลกากรหรือผู้ซึ่งอธิบดีกรมศุลกากรมอบหมายว่าเป็นของที่จำเป็นต้องนำเข้ามาใช้ในการประชุมระหว่างประเทศอันนี้ต้องเป็นการประชุมระหว่างประเทศนะคะพวกแบบเอเปกอาเซียนอะไรต่างๆพวกเนี้ยค่ะต้องของเนี่ยเป็นของจำเป็นที่ไม่สามารถหาในประเทศไทยได้ก็มีมีช่องให้ใช้ก็คือภาคสี่ประเภท17นี่แหละค่ะ ปัจจุบันก็แทบจะไม่มีเหมือนกันค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เราใช้ประชุมออนไลน์บ้างอะไรบ้างหรือว่าอย่างมากก็เอกสารอะไรพวกเนี้ยค่ะ19ค่ะ18ค่ะของส่งออกซึ่งพิสูจน์ให้เป็นที่พอใจแก่อธิบดีกรมศุลกากรว่าเป็นของที่ได้นำเข้ามาไม่เกิน2 ปียังไม่ได้เปลี่ยนแปลงลักษณะหรือรูปการใดทุกคนก็จะงงว่าอันนี้รีเอ็กซ์พอร์ตหรือเปล่าอันนั้นรีเอ็กซ์พอร์ตจะเป็นมาตรา28พรบศุลกากร2560 ส่งออกไปภายในไม่เกิน1 ปีส่งกลับไม่เกิน1 ปีมายื่นขอคืนอากรภายในไม่เกิน6 เดือนนั่นนู่นนี่แต่อันเนี้ยเขาให้2 ปีก็คือถ้าไม่ใช่รีเอ็กซ์พอร์ตอันนู้นนะคะก็มาดูของข้อนี้ว่าทำได้ไหมแต่ส่วนใหญ่จะใช้มาตรา28กันหมดค่ะเพราะมันเป็นเรื่องของการคืนอากรก็จะไปใช้ช่องนั้นมากกว่า ประเภท19ภาชนะสำหรับบรรจุของรวมทั้งอุปกรณ์ที่ใช้บรรจุยึดรัดกันกระแทกไม่ว่าจะทำด้วยวัตถุใดๆก็ตามที่นำเข้ามาและจะส่งกลับออกไปอันนี้คล้ายๆกับภาชนะบรรจุตามประเภทหนึ่งเมื่อกี้ค่ะเรื่องสุทธินำกลับแต่ภาชนะบรรจุตามประเภทที่หนึ่งคือของที่เป็นออริจินไทยส่งออกไปและกลับเข้ามาแต่ถ้าเป็นภาคสี่ประเภท19มันคือของออริจินต่างประเทศที่นำเข้ามาและส่งกลับออกไปออริจินต่างกันอันของไทยก็คือส่งไปก่อนแล้วกลับมาแต่ถ้าเป็น19เข้ามาและออกไปซึ่งต้องยื่นขออนุมัติหลักการเหมือนกันอันนี้ต้องใช้อนุมัติหลักการเหมือนกันนะคะว่าเราจะใช้ของอะไรเป็นแกนได้เป็นถังแก๊สถังเบียร์ เป็นถังออกซิเจนเป็นอะไรต่างๆพวกเนี้ยค่ะที่เป็นดูลักษณะแล้วเป็นภาชนะบรรจุยึดรัดกันกระแทกแต่ไม่ได้หมายถึงคอนเทนเนอร์นะคะถ้าตู้คอนเทนเนอร์จะไปอยู่ในภาคสี่ประเภท1519จะเป็นภาชนะอย่างอื่นที่เป็นรัดกันกระแทกต่างๆอันนี้ก็จะเป็นบีฟคร่าวๆก่อนว่ามันมี19ประเภทแล้วก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวช่วงบ่ายค่ะจะมาลงลึกเป็นบางอย่างให้หรือว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมของอันที่ไม่อธิบายแบบละเอียดอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวช่วงบ่ายมาว่ากันว่าว่าจะเป็นยังไงในเรื่องของภาคสี่นะคะช่วงตอนนี้มีคำถามอะไรไหมคะจะไปพักกลางวันนะคนน่าจะหิวแล้วก็เดี๋ยวพักวันกันก่อนนะคะแล้วบ่ายโมงเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
อืม